Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วแล้วก็ซับซ้อนขึ้นทุกวันเนี่ยนะคะการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพนี่สำคัญสุดๆเลยนะคะวันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดดีๆจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะชื่อว่า Bulletproof Problem Solving The One Skill That Changes Everything ค่ะเขาเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่เป็นระบบมากมี7ขั้นตอนเลยซึ่งแบบกลั่นมาจากประสบการณ์ในบริษัทที่ปรึกษาดังๆอย่าง McKinsey เลยนะคะใช่ครับแล้วที่น่าสนใจคือเขาบอกว่ามันปรับใช้ได้กับปัญหาแทบทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆในธุรกิจหรือสังคมครับคือประเด็นสำคัญที่หนังสือเขาเน้นมากๆเลยครับก็คือการเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาแบบอาศัยสัญชาตญาณหรือคิดเร็วๆนะครับให้มาเป็นการใช้กระบวนการที่เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมันจะช่วยให้เรามองปัญหาได้รอบด้านมากขึ้นหนังสือเล่มนี้เขาให้เหมือนเป็นกรอบความคิดหรือเฟรมเวิร์กที่ดีมากเลยครับช่วยให้เราคิดอย่างมีโครงสร้างไม่หลงทางง่ายอืใช่เลยค่ะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะคะซึ่งแบบสำคัญมากแต่คนอาจจะมองข้ามไปบ้างคือการนิยามปัญหาหรือ problem definition นะคะต้องให้ชัดให้ถูกตั้งแต่แรกเลยๆใช่ครับตรงนี้ถ้าผิดนี่คือไปกันใหญ่เลยนะหลงทางไปไกลเลยค่ะเหมือนกรณีศึกษาในหนังสือเรื่องธุรกิจหนังสือพิมพ์ไงคะที่ตอนแรกเขาคิดว่าภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตคือเรื่องเนื้อหาข่าวออนไลน์ครับจำได้แต่จริงๆแล้วปัญหาใหญ่กว่านั้นคือการเสียรายได้จากพวกโฆษณาย่อยๆอะค่ะพวกหางานหาบ้านที่ย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มอื่นหมดอ๋อครับพอเข้าใจปัญหาผิดก็วางกลยุทธ์ผิดตามไปด้วยเลยถูกต้องค่ะพอนิยามปัญหาชัดแล้วขั้นตอนที่2ที่หนังสือว่าไว้คืออะไรนะคะคือการแยกส่วนปัญหาครับหรือ problem disaggregation พูดง่ายๆก็คือการแตกปัญหาใหญ่ๆออกเป็นส่วนย่อยๆครับผมมันช่วยให้เราไม่รู้สึกว่าโหปัญหามันใหญ่จังทำอะไรไม่ถูกแล้วก็จะช่วยให้เห็นว่าจริงๆแล้วแก่นมันอยู่ตรงไหนมีตัวอย่างในหนังสือที่น่าสนใจไหมคะมีครับเคสที่ชัดๆเลยคือการวิเคราะห์ปัญหาโรคหอบหืดในซิดนีย์ครับคือพอเขาลองแยกข้อมูลผู้ป่วยตามพื้นที่อาการรุนแรงหรือว่าอัตราการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็พบว่าถึงแม้จำนวนผู้ป่วยใหม่ในแต่ละพื้นที่จะไม่ต่างกันมากนะแต่อัตราการเข้าโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตนี่ต่างกันเยอะมากเลยอ๋อเหรอคะครับซึ่งมันก็ชี้ไปให้เห็นปัจจัยอื่นๆที่ลึกลงไปอีกอย่างเรื่องเศรษฐกิจสังคมสภาพแวดล้อมที่ส่งผลต่อความรุนแรงของโรคครับเข้าใจเลยค่ะแล้วเพื่อให้การแยกส่วนปัญหามันง่ายขึ้นหนังสือก็มีเครื่องมือช่วยด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเขาแนะนำสิ่งที่เรียกว่า logic trees หรือแผนภูมิต้นไม้คุ้นๆค่ะครับมันช่วยให้เราเห็นโครงสร้างความสัมพันธ์ของปัญหาย่อยๆได้เป็นระบบมากขึ้นไม่ตกหล่นประเด็นสำคัญไปเหมือนการทำ mind map หรือเปล่าคะ คล้ายๆครับแต่จะเน้นความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าหน่อยโอเคค่ะพอเราเห็นภาพรวมเห็นส่วนย่อยๆแล้วทำไงต่อคะขั้นตอนต่อมาก็คือการจัดลำดับความสำคัญครับผม prioritization สำคัญเลยอันนี้ครับเพราะว่าทรัพยากรเรามีจำกัดทั้งเวลาทั้งเงินทุนเราต้องเลือกโฟกัสในจุดที่มันสร้างผลกระทบได้มากที่สุดเหมือนหลัก80-20ที่เคยได้ยินบ่อยๆไหมคะใช่เลยครับบ่อยครั้งมันก็สอดคล้องกันคือปัญหาแค่ 20%อาจจะส่งผลกระทบถึง 80% ได้เลยในหนังสือเขาก็มีแนะนำเทคนิคด้วยนะอย่าง knockout analysis เป็นยังไงคะคือการตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำที่จำเป็นขึ้นมาครับถ้าปัจจัยย่อยอันไหนมันไม่ผ่านเกณฑ์นี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปวิเคราะห์ต่ออ๋อดีจังเลยค่ะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยจริงๆแนวคิดพวกนี้นี่เอาไปปรับใช้ได้เยอะมากๆเลยนะคะตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเลยอย่างในหนังสือเขาวิเคราะห์เรื่องติดแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านว่าคุ้มไหมครับเคสนั้นก็ดีดูทั้งระยะเวลาคืนทุนโอกาสที่ราคาแผงจะถูกลงอีกหรือแม้แต่ตอนเราคิดจะย้ายงานก็เอาหลักการนี้ไปประเมินได้ใช่ครับหรือถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเนี่ยก็มีตัวอย่างการใช้ ROIC tree ROIC tree ครับ
เป็นเครื่องมือแยกส่วนผลตอบแทนจากการลงทุน เขาใช้เปรียบเทียบ Home Depot กับคู่แข่ง อ๋อค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าถึง Home Depot จะมีกำไรต่อหน่วยหรือ margin ต่ำกว่าคู่แข่งนะ แต่เขาเก่งเรื่องการบริหารต้นทุนคงที่กับสินทรัพย์มากกว่าเยอะเลย ซึ่งนั่นแหละคือหัวใจที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ โห ละเอียดมากเลยค่ะ ครับ อีกเรื่องที่ bulletproof problem solving ให้ความสำคัญมาก และผมว่าน่าสนใจจริงๆ ก็คือการเตือนให้เราระวังเรื่องอคติทางความคิดครับ cognitive biases อืม เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ มีผลต่อการตัดสินใจเราแบบไม่รู้ตัวเลย ใช่ครับ อย่างเช่น confirmation bias ที่เรามักจะหาแต่ข้อมูลที่มายืนยันความคิดเดิมของเรา หรือ anchoring bias ที่เรายึดติดกับข้อมูลแรกที่ได้รับมากไป ครับ หนังสือเขาก็แนะนำวิธีรับมือนะ เช่น ให้ลองตั้งคำถามท้าทายสมมุติฐานตัวเองดู หรือลองคิดจากมุมของฝ่ายตรงข้าม เพื่อลดอิทธิพลของอคติพวกนี้นะคะ ถูกต้องครับ จะเห็นว่า bulletproof problem solving นี่ไม่ใช่แค่ตำราทฤษฎีเพียวๆเลยนะคะ แต่แบบเต็มไปด้วยกรณีศึกษาจริงๆ ที่จับต้องได้เลย ใช่ครับ มีตั้งแต่ปัญหาง่ายๆ ไปจนถึงปัญหาซับซ้อนที่อาจจะต้องใช้เครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูงที่เขาเรียกว่า big guns of analysis เช่นพวกการวิเคราะห์สถิติ หรือสร้างแบบจำลองต่างๆ ครับ แต่ผู้เขียนเขาก็ย้ำนะ ว่ายังไงหลักการพื้นฐาน 7 ขั้นตอนนี้ก็คือหัวใจสำคัญที่สุด สรุปแล้ว bulletproof problem solving ก็เหมือนเป็นชุดเครื่องมือหรือคู่มือดีๆเล่มหนึ่งเลยนะคะสำหรับการพัฒนาทักษะแก้ปัญหา ซึ่งแบบจำเป็นมากๆในยุคนี้เลย ช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีหลักการ มีระบบแล้วก็มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ ครับ การมีเฟรมเวิร์กแล้วก็ tools ที่แข็งแรงจากหนังสือเล่มนี้นะครับ จะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นจริงๆ ทั้งในชีวิตประจำวันหรือเรื่องงาน การทำตามขั้นตอนพวกนี้มันยังช่วยลดโอกาสที่เราจะตัดสินใจพลาดเพราะอคติส่วนตัวด้วยครับ แล้วก็ช่วยให้เห็นภาพรวมปัญหาชัดเจนขึ้น สำหรับผู้ฟังที่สนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียดของทั้ง 7 ขั้นตอนเลย พร้อมตัวอย่างกรณีศึกษาที่เข้มข้นกว่าที่เราเล่าให้ฟังวันนี้ก็ลองหาหนังสือ bulletproof problem solving มาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะคะ นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้เขียน สนับสนุนผลงานดีๆ แบบนี้ด้วยค่ะ ครับผม แล้วผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับแนวทางการแก้ปัญหาแบบนี้บ้าง หรือมีประสบการณ์นำหลักการคล้ายๆ กันนี้ไปใช้แก้ปัญหาของตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ ลองแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ มีปัญหาซับซ้อนอะไรในชีวิตหรือการทำงานตอนนี้ ที่ถ้าลองนำกระบวนการ 7 ขั้นตอนนี้มาปรับใช้ดูเนี่ยอาจจะช่วยให้เห็นทางออกหรือมุมมองใหม่ๆที่ชัดเจนขึ้นได้บ้าง ลองไปคิดกันดูนะครับ สวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ